Chapter 265บทที่265 Inside the boss room was ภายในห้องบอสนั้น Are those liches? ลิชพวกนั้นน่าเหรอ The middle Good. one looks a little different though. คนกลางดูแตกต่างกันเล็กน้อย The five of us were observing the boss room from the entrance. พวกเรา5 คนกำลังสังเกตห้องบอสจากทางเข้า There were a total of 5 liches inside the room in their tattered black robes. มีลิชทั้งหมด5 ตัวอยู่ในห้องในชุดคลุมสีดำขาดรุ่งริ่ง Their bodies were thin and dried up, almost mummy-like. ร่างกายของพวกเขาสูบผอมและแห้งจนเกือบเหมือนมัมมี่ However, the creepiest feature had to be their eyes, which were only dense where their eyeballs should be. อย่างไรก็ตามลักษณะที่น่าขนลุกที่สุดคือดวงตาของพวกมันซึ่งหนาแน่นเฉพาะจุดที่ลูกตาของพวกมันควรจะอยู่ The middle one has long white hair and a dull gold crown on its head. คนกลางมีผมยาวสีขาวและสวมมงกุฎสีทองบนหัว Surely not. นั่นไม่ใช่อย่างแน่นอน That's a. นั่นคือ When Elan-san saw the lich with the white hair and crown, his expression changed drastically. เมื่อและแซนเห็นลิชที่มีผมสีขาวและสวมมงกุฎสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก Who? Is that the immortal Emperor Lich? ฮูนั่นคือจักรพันธิลิชผู้เกณฑ์หนอมหรือไม่ My, there is certainly no shortage of enemies for us to fight, said Fair with a smirk. He even licked his lips. ไม่มีศัตรูให้เราสู้ไม่ขาดแน่นอนแต่พูดด้วยรอยยิ้มเขาถึงกับเลียริมฝีปาก No way, so that's the Emperor Lich. ไม่มีทางนั่นคือจักรพรดิลิช Emperor Lich, no way. I don't know what that is, but it sounds too dangerous. ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ฟังดูอันตรายเกินไป Emperor Lich has the ability to use advanced magic. จักรพันธิลิชมีความสามารถในการใช้เวทมนต์ขั้นสูง It's the highest possible form of the Lich variety, said Elan-san stiffly. เอเลนแซนกล่าวว่ามันเป็นรูปแบบที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของพันธุ์ลิช Is that so? I peeked nervously into the ฉันใช่อ boss ย่างนั้น room. ฉันแอบมองเข้าไปในห้องน้ำอย่างกระแวนกระวายใจ The withered-looking figure turned its dried-up face towards me. ร่างที่ดูเหี่ยวเฉาสาวเท้าเข้ามาหาฉัน Then, it smiled. แล้วมันก็ยิ้ม Hytheria. ทฤษฎีสูง My body trembled uncontrollably as I ducked away. ร่างกายของฉันสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ขณะที่ฉันหลบหน้า Oh. That thing is aware of us. โอ้สิ่งนั้นรู้ทันเรา Fair leaned forward with a smirk. Interesting. แต่เอ็นตัวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มน่าสนใจ It's not my imagination, said ไม่ใช่จินตนาการของฉันกล่าวว่า Elan-san as he continued to stare into the room with fascination. เอเลนซินกล่าวในขณะที่เขายังคงจ้องมองเข้าไปในห้องด้วยความหลงใหล No, it's not, said Fair. มันไม่ได้บอกว่ายุติธรรม It's rare, normally dungeon monsters won't notice an enemy unless we step into the rooms, but there are exceptions. มันหายากโดยปกติมอนสเตอร์ในดันเจียนจะไม่สังเกตเห็นศัตรูเว้นแต่เราจะก้าวเข้าไปในห้องแต่ก็มีข้อยกเว้น Elan-san looked appalled. That means they would attack us as soon as we step into the room. เอเลนแซนดูตกใจนั่นหมายความว่าพวกเขาจะโจมตีเราทันทีที่เราก้าวเข้าไปในห้อง It's fine, I can cast a strong barrier magic on everyone. ทุกอย่างปกติดีฉันสามารถไล่เวทบาเรียที่แข็งแกร่งใส่ทุกคนได้ Powerful enough to withstand 10 advanced magic attacks from the Emperor Lich. มีพลังมากพอที่จะต้านทานการโจมตีด้วยเวทมนต์ขั้นสูง10 ครั้งจากเอ็มเพอเรอร์ลิน
T10 Advanced Magic Attacks. ที่10การโจมตีด้วยเวทมนต์ขั้นสูง Surely you can take down those things within that time. แน่นอนคุณสามารถกำจัดสิ่งเหล่านั้นได้ภายในเวลานั้น Or is protection against 10 attacks too little? Fair sneered. หรือการป้องกันการโจมตี10 ครั้งน้อยเกินไป พวกเขากำลังย้อนเย้ย said Ellen San. และเลนสาน You. กล่าว I'd like a barrier that could withstand 100 attacks. Or better yet, ฉันต้องการบาเรียที่สามารถต้านทานการโจมตีได้100 ครั้ง หรือดีกว่าอย่าง just let me stay out here. แค่ให้ฉันอยู่ข้างนอกนี้ Humph. That's 10 times too many. คือ Those things can't even hit นั่ me น so มาก your เกินไป barrier is wasted. 10 เท่า สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถแม้แต่จะโจมตีข้าได้ดังนั้นสิ่งกีดขวางของเจ้าจึงสูญเปล่า Snapped Dorichan. That's right. ประตูหักฉาน ทุกตาองค์ That's right. Sway will not lose to those Tuta things. Sway will ซ definitely อเว win. จะไม่แพ้สิ่งเหล่านั้นสเวจะชนะอย่างแน่นอน Clearly, these two were more than motivated to take down the liches. เห็นได้ชัดว่า2 คนนี้มีแรงจูงใจมากกว่าที่จะกำจัดลิช Excellent. Fair smiled approvingly at the zipping/bouncing little fellows. ยอดเยี่ยมแฟร์ยิ้มอย่างเห็นด้วยกับการรูดซิปกำยำเพื่อนตัวน้อย He turned to me. Master can just stay here. เขาหันมาหาฉันอาจารย์สามารถอยู่ที่นี่ได้ You'll just get in the way. What about you, คุณ elf? จะเข้าไปขวางทาง แล้วคุณล่ะละ Hey, why are you treating me like a burden? เฮ้ทำไมคุณปฏิบัติกับฉันเหมือนเป็นภาระ I mean, can't you say it a little more nicely? Huh. ฉันหมายความว่าพูดให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ Crouched by the wall, telling myself that I don't want to join in their dangerous game of crush the liches anyway. หมอบอยู่ข้างกำแพงบอกตัวเองว่าฉันไม่อยากเข้าร่วมในเกมอันตรายของพวกมันอย่างไรก็ตาม May not look it, but my age is quite advanced. อาจจะดูไม่แก่แต่อายุก็ป่าเข้าไปเยอะแล้ว Coupled with my job as a guild master, I never thought I'd ever get the chance to level up anymore. บวกกับงานของฉันในฐานะกิลด์มาสเตอร์ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้รับโอกาสเพิ่มระดับอีกต่อไป However, if the opponent is an emperor lich, I might just gather enough experience to level up. อย่างไรก็ตามหากคู่ต่อสู้เป็นจากพันธิลิตฉันก็อาจจะรวบรวมประสบการณ์ให้เพียงพอเพื่อยกระดับ Fair Sama, please cast the barrier spell on me as well. แต่สามารถโปรดเสกบาเรียใส่ฉันด้วย Very well. Alright, I've put ห a รือมากก barrier ว่านั้น on ได้เป็นอย่าง everyone. ดี เอาล่ะฉันสร้างสิ่งกีดขวางให้ทุกคนแล้ว Let's go. With a shout, Fair led the charge into the boss room. ไฟตะโกนกันเลยไฟได้นำค่าใช้จ่ายเข้าไปในห้องเจ้านาย Unable to resist the temptation, I crept over to the door and peeked in. ไม่สามารถต้านทานการล่อลวงได้ฉันพุ่งไปที่ประตูและแอบมองเข้าไป The liches were all casting fireballs. ความผิดพลาดทั้งหมดคือการไล่ลูกไฟ The number of fireballs was so large that it looked like the entire room was on fire. ลูกไฟจำนวนมากจนดูเหมือนว่าทั้งห้องถูกไฟไหม้ The biggest fireballs came from the Emperor Lich. ลูกไฟที่ใหญ่ที่สุดมาจากจักรพรรดิลิศ Naturally, Fair and the rest launched their attacks as well. แน่นอนแต่และคนอื่นๆก็เปิดการโจมตีเช่นกัน Ha! Want to attack me with those miserable Ha. attacks? ต้องการโจมตีฉันด้วยการโจมตีที่น่าสังเวชเหล่านั้นหรือไม่ Take that! Sharp ice pillars formed around Dorichan and sped towards the liches. Stab! ใช้เสาน้ำแข็งอันแหลมคมที่ก่อตัวขึ้นรอบๆโดราจังแล้วพุ่งเข้าหาลิศอย่างรวดเร็ว แทง Two liches skewered by the ice pillars screamed their death knell as they collapsed miserably to the floor.
สลักสองอันที่สี่รอยอยู่กับเสาน้ำแข็งได้กรีดร้องเสียงมรณะขณะที่พวกมันสุดลงกับพื้นอย่างน่าสังเวช Attacks like that can't hurt Sway. Sway is การ strong. โจมตีแบบนั้นไม่สามารถทำร้ายไหวได้ซอฟต์แวร์มีความแข็งแรง Pew. Pew. แฟดวอลถาม The acid bullets looked more like acid hail in their intensity, instantly covering the lich and melted its clothes, body and bones into a pile of goo. กระสุนกรดดูคล้ายกับน้ำกรดระดมยิงด้วยความรุนแรงปกคลุมปากกูน้ำทันทีและละลายเสื้อผ้าร่างกายและกระดูกของมันกลายเป็นกองสารที่หนา It's not over for me yet. Yoo. มันยังไม่จบสำหรับฉัน คุณจะ Slash. เฉิน A lich suddenly split into two. จู่ๆลิดก็แยกออกเป็นสองส่วน With its upper body going one way and lower body falling the other way. โดยร่างกายส่วนบนไปทางหนึ่งและร่างกายส่วนล่างตกลงไปอีกทางหนึ่ง Once the two pieces collapsed to the floor, the lich disappeared after a final. เมื่อชิ้นส่วนทั้งสองล้มลงกับพื้นลิดก็หายไปหลังจากจบการแข่งขัน So, you are my opponent, eh? Humph. คุณเป็นคู่ต่อสู้ของฉันเหรอ Fur's right paw lifted and slashed down almost lazily. Slash. ภาพไทยใช่ไหมพอละยกและเฉือนลงมาอย่างเกียจคร้าน Surprisingly, instead of falling to pieces, the attack sparked against a barrier in front of the Emperor Lich. น่าประหลาดใจแทนที่จะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยการโจมตีจุดฉนวนกับสิ่งกีดขวางต่อหน้าจากพันดีลิ้น Fumo, so, you can use barrier magic as well. I compliment you for เป็นทา blocking ง my การเพื่อ claw ให้คุณ slash. สามารถใช้บาเรียเวทได้เช่นกัน ฉันชมเชยคุณสำหรับการปิดกั้นการเฉือนกรงเล็บของฉัน However, can you protect yourself against this? อย่างไรก็ตามคุณสามารถป้องกันตัวเองจากสิ่งนี้ได้หรือ Slishy ไม่ slash. Slishy ซ slash. อเลือกปีสแลซอเลือกปีสแล For the first time since I met Fair, he used both forepaws and swiped rapidly against the Emperor Lich's barrier. เป็นครั้งแรกตั้งแต่ฉันได้พบกับแต่เขาใช้อุ้งเท้าทั้งสองข้างตวัดเข้าที่แผงกั้นของจักรพันดีลิชาอย่างรวดเร็ว Gigi, Gio. G.I. Joe The Emperor Lich ended up crouching down behind his barrier, but it was no use. จักรพลราดีลินลงด้วยการหมอบลงหลังสิ่งกีดขวางของเขาแต่ก็ไม่มีประโยชน์ Fur's attack was too powerful and too fast. Soon, the barrier การโจมตี shattered. ครั้งแรกนั้นทรงพลังและรวดเร็วเกินไปในไม่ช้าสิ่งกีด It's ขวาง over. ก็พังทลาย มันจบแล้ว Ugh, the Emperor Lich's death knell cry was really creepy. ของจักรพลราดีลิชาสวรรคตเมลร้องได้น่าขนลุกจริง I waited until all sounds disappeared before entering the boss room. ๆ ฉันรอจนเสียงทั้งหมดหายไปก่อนจะเข้าไปในห้องบอส So, it's all over. Bulmo. มันจบลงแล้ว All that's left are the lich drops, said Elan San as he sheathed his sword. ที่เหลือก็เพียงแค่เศษซากเท่านั้นละเลนแซมพูดขณะเก็บดาบ The lich drops were mostly magic stones. ลิตรปาส่วนใหญ่เป็นหินเวทมนต์ There were a few other bits and pieces, but nothing interesting. มีชิ้นส่วนอื่นๆอีก 2-3 ชิ้นแต่ไม่มีอะไรน่าสนใจ Not that I'm complaining since magic stones are valuable drops from these rank monsters. ไม่ใช่ว่าฉันบ่นเนื่องจากหินเวทมนต์มีค่าการลดรอบจากสิ่งเหล่านี้ถือเป็นมอนสเตอร์จัดอันดับ So, it was not bad, overall. Just not very โดยรวม interesting. แล้วถือว่าไม่เลวแค่ไม่น่าสนใจมาก Well, as undead things, we can't expect organic drops from them. เช่นเดียวกับสิ่งอันเดดเราไม่สามารถคาดหวังการลดรอบสารอินทรีย์จากพวกมันได้ Oh, I think the Emperor Lich has dropped something other than magic stones. Elan San hurried off to study the item. โอ้ฉันคิดว่าจากพรราดิลิชทิ้งสิ่งอื่นที่ไม่ใช่หินเวทมนต์หลานแซมรีบออกไปศึกษาสิ่งของ I came up behind him and saw a dull-looking crown rolling next to a magic stone.
ฉันมาข้างหลังเขาและเห็นมงกุฎที่ดูหมองคล้ำกลิ้งอยู่ข้างหินวิเศษ Hey, isn't this the crown worn by the Emperor Lich just now? Hein is stuck, but Cram 1 goes to be a Now. small district and finds it I think it's tightly. the... This. ฉันคิดว่ามันคือ Hey, isn't this the crown worn by the Emperor Lich just now? เฮ้นี่ไม่ใช่มงกุฎที่จักรพันธลินสวมเมื่อกี้เหรอ I think it's the immortal crown. ฉันคิดว่ามันคือเธอคราว I've only read about it, but apparently, it could dramatically increase the wearer's magic power. ฉันเพิ่งอ่านเกี่ยวกับมัน แต่เห็นได้ชัดว่ามันสามารถเพิ่มพลังเวทมนต์ของผู้สวมใส่ได้อย่างมาก However, if the wearer overused the crown, their soul would be consumed and eventually be lich-typified. อย่างไรก็ตามหากผู้สวมใส่ใช้มงกุฎมากเกินไปวิญญาณของพวกเขาจะถูกกลืนกินและกลายเป็นเบลิทไทฟีในที่สุด By lich-typified, do you mean eventually turning into a lich? โดยลิทีวายพีเอชไอคุณหมายถึงการกลายร่างเป็นลิช Yes, ในที่ but สุดหรือ only เป if ล่า one overuses the crown. ใช่แต่ถ้ามีใครใช้มงกุฎมากเกินไป So I expect many people would be interested in buying this thing. ดังนั้นฉันคาดว่าหลายคนจะสนใจที่จะซื้อสิ่งนี้ Even with the side effects. Isn't that too แม้ scary? จะมีผลข้างเคียง นั่นไม่น่ากลัวเกินไปเหรอ Nevertheless, I put the oversized magic stone and crown left by the Emperor Lich into the item box. อย่างไรก็ตามฉันใส่หินเวทมนต์ขนาดใหญ่และมงกุฎที่จักรพันธลิชทิ้งไว้ในกล่องไอเทม Let's not think about it for now. It's time to challenge อย่า the final เพิ่งคิด floor กัน of ตอน this นี้ dungeon. ได้เวลาท้าทายชั้นสุดท้ายของดันเจียนนี้แล้ว Iguchi Rensama, we'll escape the dungeon soon. That's the plan at least, asterisk sweats asterisk. จะหนีออกจากดันเจียนในไม่ช้า นั่นคือแผนอย่างน้อยดอกจันเหงื่อออก Chapter 266. บทที่266 The next floor is the 27th floor. ชั้นต่อไปคือชั้นที่27 It's the one with the Hydra, right? เป็นพวกเดียวกับหาตราใช่ไหม I said to Ellen-san as we took the stairs down. ฉันพูดกับเอเลนแซนขณะที่เราลงบันได There was an odd look on Ellen-san's face. Yes, however, ใบหน้าของเอลแซนมีท่าทางแปลกๆใช่แต่ฉัน I've only read about Hydras. ฉันเคยอ่านแต่เรื่องหาตรา I wonder if we can even stand our ground. ฉันสงสัยว่าเราจะยืนหยัดอยู่ได้หรือเปล่า Ma, it's the final boss of the dungeon. After all, I totally understand your feelings, I said. แม่มันเป็นบอสตัวสุดท้ายของดันเจียนฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณดีฉันพูด Worry not, elf. กังวลไม่ใช่สุขภาพ I have defeated several Hydras on my own. ฉันเอาชนะหาตรามาหลายตัวด้วยตัวฉันเอง With Dora and Sway beside me, there's no way I can lose. เมื่อมีดอเด็กอ่างร่าและสเวย์อยู่ข้างๆฉันไม่มีทางแพ้ Fair smirked and stepped forward confidently towards the stairs leading to the final floor. แต่ยิ้มย่องและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจไปยังบันไดที่นำไปสู่ชั้นสุดท้าย Listen well, I shall take point on this fight. ฟังให้ดีฉันจะเข้าประเด็นในการต่อสู้ครั้งนี้ Said สู้ Fair. กล่าวว่าแต่ A Hydra is like a water serpent with 9 heads. หากเราเปรียบเสมือนพญานาคน้ำที่มี9 หัว We must crush all 9 heads at the same time or it will regenerate itself to its previous form. เราต้องบดขยี้หัวทั้ง9พร้อมกันมิฉะนั้นมันจะงอกใหม่เป็นรูปแบบเดิม I nodded to myself. Looks like the general rule for in-game Hydras seems to apply here too. ฉันพยักหน้ากับตัวเองดูเหมือนว่ากฎทั่วไปสำหรับเกมไฮเดอร์ดูเหมือนจะใช้ที่นี่ด้วย Speaking of which,
พูดถึงเรื่องไหน How did you defeat the 9 heads by yourself, fair? คุณเอาชนะ9หัวคนเดียวที่นั่นได้อย่างไร Mew, when I fought my first Hydra, it kept regenerating. หมายเมื่อฉันซื้อหาดกระตัวแรกมา So I got angry and destroyed the creature with my most powerful thunder magic. ดังนั้นฉันจึงโกรธและทำลายสิ่งมีชีวิตด้วยเวทมนต์สายฟ้าที่ทรงพลังที่สุดของ I ฉัน see. สวัสดีฉันเข้าใจ Fufu, there is nothing in this world that I cannot defeat on my own, but having Dora and Sway will make this easier. As for the elf, ฟูไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ฉันเอาชนะด้วยตัวเองไม่ได้แต่การมีดอเรอร์และสเวย์จะทำให้สิ่งนี้ง่ายขึ้น Ellen San Samrap Ela. sighed, I understand,เอและเลนแซนใส่เข้าใจหัวร้อน a Hydra is beyond my level. I believe I shall ฮา refrain ราอยู่ from เหนือระ fighting ดับ this ของฉัน time. ฉันเชื่อว่าฉันจะงดการต่อสู้ในครั้งนี้ Umo, it's better that way, Fair said imperiously. โอมาแบบนั้นดีกว่านะแต่พูดอย่างเจ้าเล่ห์ Then, he looked over at me, I believe it is also better for the master to observe from the side. จากนั้นเขาก็มองมาที่ฉันเชื่อว่านายควรสังเกตจากด้านข้างจะดีกว่า Ah, yes, no objections from me on that. ใช่ไม่มีการคัดค้านจากฉันในเรื่องนั้น Very well, Dora, Sway. Listen carefully. ดีมากดอเด็กอ่างร่าซอเวตั้งใจฟั To ง crush that Hydra, we must destroy all 9 heads at the same time. ในการบดขยี้หากกระนั้นเราต้องทำลายทั้ง9หัวพร้อมกัน I shall deal with the 3 in the center. Dora will take care of the 3 on the right and Sway the ones on the left. Is that clear? ฉันจะจัดการกับ3และ0ดอเด็กอ่างร่าจะดูแล3คนที่อยู่ทางขวาและคอยแกว่งคนทางซ้าย ชัดเจนหรือไม่ Woohoo. Yeah. ยูฮู Sway will Chai. do her best. ซอเวจะทำให้ดีที่สุด Good, attack on my signal. Dorichan and Sway happily flew or bounced after Fair. ดอเด็กอ่างร่าฉันและซอเวบินหรือกระดอนอย่างมีความสุขหลังจากแก่ Ellen San and I followed them. และเลนแซมและฉันตามพวกเขาไป When we reached the stairs, we found no monster waiting for us. พอถึงบันไดก็ไม่พบสัตว์ประหลาดรอเราอยู่ There was only a short passageway leading straight towards the boss room. มีเพียงทางเดินสั้นๆที่มุ่งตรงไปยังห้องบอส It opened into a large stone room with dull brown walls. มันเปิดออกไปสู่ห้องหินขนาดใหญ่ที่มีผนังสีน้ำตาลถึง A huge 9-headed serpent lifted its heads out of the water to glare at the door when my familiars walked in. งูใหญ่9 เสียนโผล่หัวขึ้นจากน้ำจ้องไปที่ประตูเมื่อคนคุ้นเคยเดินเข้ามา When the heads reared back to attack, Ellen San and I ducked behind the doorway. เมื่อหัวหน้าหันกลับไปโจมตีและเลนซานได้ข้อมุดเข้าไปหลังทางเข้าประตู All right, now. ได้เลย Fur's battle cry was simple and straight to the point. Rumble, แบทเทิลไฟ flash. ครั้งแรกนั้นเรียบง่ายและตรงประเด็นแฟลชดังก้อง A huge bolt of lightning branched into 3 separate forks and slammed into 3 of the Hydra heads in the middle. สายฟ้าขนาดใหญ่แยกออกเป็น3 แฉกและกระแทกเข้าที่หัวหากรา3 หัวที่อยู่ตรงก Rumble, ลาง rumble, roar. ดังก้องดังก้อง Stab. คำรามซอแตน Icicles the size of spears pierced into 3 of the Hydra's heads on one side. แท่งน้ำแข็งขนาดเท่าหอกแทงเข้าไปในหัวของไฮดรัส3 อันที่ด้านหนึ่ง Blat. Blat. สีดำสีดำ Large acid cannons shot towards the Hydra heads on the other side and it was as though the 3 heads had been vaporized on contact. ปืนใหญ่กรดขนาดใหญ่ยิงไปทางหัวของหากระที่อยู่อีกด้านและราวกับว่าหัวทั้ง3กลายอยู่บนไอเมื่อสัมผัสกัน
Thought. Thought. อันดับสามอันดับสาม Woa 2. โลสอง I couldn't help my amazement. Here I ฉัน thought we โคต would รประห have ลาด to ใจไม่ struggle ได้ a bit against a legendary enemy, but we simply overwhelmed the Hydra through brute force alone. I thought we would have to struggle a bit against a legendary enemy, but we simply overwhelmed the ที่ Hydra นี่ฉัน through คิด brute ว่า force เรา alone. จะต้องต่อสู้เล็กน้อยกับศัตรูในตำนาน แต่เราเพียงแค่เอาชนะหาดราด้วยกำลังดุร้ายเพียงอย่างเดียว ฉันคิดว่าเราจะต้อง They took ต่อ down สู้ a กับ Hydra ศัตรู in an ในตำนาน instant. สักหน่อย แต่เรา Ellen Sand's แค่เอา voice ชนะ was a หา little ดรา faint. ด้วยกำลังดุร้ายเพียงอย่างเดียว พวกเขาจัดการหาดราได้ในทันที เสียงของเอเลนแซมแผ่วเบาเล็กน้อย If I was surprised, Ellen San was beyond shocked. ถ้าฉันแปลกใจเอเลนแซนก็ตกใจมาก We stared until the body of the badly damaged Hydra disappeared, leaving an extra-large magic stone, a neatly rolled-up piece of skin and a very gorgeous treasure chest. We stared until the body of the badly damaged Hydra disappeared, leaving an extra-large magic stone, a neatly rolled-up piece of skin and a very gorgeous treasure chest. เราจ้องมองจนกระทั่งร่างของหาดราที่เสียหายอย่างหนักหายไปทิ้งหินวิเศษขนาดใหญ่พิเศษ และม้วนผิวหนังอย่างประณีตไว้ในหีบสมบัติที่สวยงามมาก Oh, this must be the legendary boss-level treasure chest. โอ้นี่ต้องเป็นหีบสมบัติระดับบอสในตำนานแน่ We also got one from Doran when we defeated the behemoth. ๆ เราจ้องมองจนกระทั่งร่างของหาดราที่เสียหายอย่างหนักหายไปทิ้งหินวิเศษข When นาด I ใหญ่ appraised พิเศษ และม้วนผิวหนังอย่างประณีตไว้ในหีบสมบัติที่สวยงามมาก Dungeon boss treasure เรายัง chest. ได้รับหนึ่งจากดอเรอร์และเมื่อเราเอาชนะเดอร์บิฮิเมอร์ A มื่อ rare ฉันประเมิน treasure มัน chest that comes from defeating a หีบสมบัติ dungeon Boss Dungeon. boss. No traps. หีบสมบัติหายากที่ได้มา Nice. จากการเอาชนะบอสดันเจียน ไม่มีกับดัก ดี After putting the skin and magic stone away, I rubbed my hands and got ready to open the treasure chest. หลังจากที่เอาผิวหนังและหินวิเศษออกไปแล้วฉันก็ถูมือและเตรียมพร้อมที่จะเปิดหีบสมบัติ He, I wonder what could be inside. เขาฉันสงสัยว่ามีอะไรอยู่ข้างใน I turned to share my excitement with Ellen San, but the elf was not there. ฉันหันไปบอกความตื่นเต้นของฉันกับเอเลนแซนแต่เอ Ellen ละไม่ San อยู่ที่นั่น เอละเลนสิน I turned and saw that Ellen San was right where I had left him by the entrance to the boss room. ฉันหันไปและเห็นว่าเอเลนแซนอยู่ตรงที่ฉันทิ้งเขาไว้ที่ทางเข้าห้องบอส He was still staring at the empty space where the Hydra corpse had been. เขายังคงจ้องมองไปยังพื้นที่ว่างเปล่าที่ศพหาดราเคยอยู่ Ah, he must still be in shock from seeing how my familiars took down that Hydra. เขาคงตกใจที่เห็นคนคุ้นเคยของฉันจัดการหาดรานั่น Ellen San, Ellen San, Ellen San. เอละเลนแซมและแซมลินแซม Yes. ฮะ What is it? ใช่มันคืออะไร What do you mean, what? The boss monster dropped Kun a mai treasure arai. chest. สัตว์ประหลาดระดับบอสทิ้งหีบสมบัติ If you don't come over, I'm going to open it on my own. ถ้าเธอไม่มาฉันจะเปิดเกม Wait. Ellen San rushed over. I want to have a look too. เอเลนแซนรีบเข้ามาอยากดูด้วย He paused before the chest and rubbed his chin. เขาหยุดตรงหน้าอกแล้วลุกคาง So, this is the one. นี่คือหนึ่ง If I recall correctly, you also got a dungeon boss level treasure chest back at Doran's dungeon,
right? ถ้าฉันจะไม่ผิดคุณยังได้หีบสมบัติระดับบรอสดันเจียนกลับมาที่ดอริสดันเจินด้วยใช่ไหม Yes, there was a magic sword inside. ใช่มีดาบวิเศษอยู่ข้างใน The outside was pretty impressive too, very beautiful and studded with all kinds of jewels and precious metals. ภายนอกก็สวยน่าประทับใจเช่นกันสวยงามมากและประดับประดาด้วยอัญมณีและโลหะมีค่าทุกชนิด Ha ha ha. Recalling what was inside that treasure Ha ha. chest, I eyed this Ha. one more warily. เมื่อนึกถึงสิ่งที่อยู่ในหีบสมบัติฉันซ่อนหีบสมบัตินี้อย่างระมัดระวังมากขึ้น Well, what are you waiting for? ดี Let's see what's inside. คุณกำลังรออะไรอยู่ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง Alright, I'm going to open it now. เอาล่ะฉันจะเปิดเดี๋ยวนี้ I pushed the cover open and we both looked inside. Oh, ฉันผลักฝาเปิดออก amazing. และเราทั้งคู่ก็มองเข้าไปข้างใน โอ้ Indeed, อัศจรรย์อย่างแท้จริง we scored a real treasure chest this time. ครั้งนี้เราได้หีบสมบัติจริง The Hydra had dropped a treasure chest heaped with gold coins, jewels and jewelry of all kinds. ๆ หากราทิ้งหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยเหรียญทองอัญมณีและเครื่องประดับทุกชนิด There was also a cloth bag inside the chest. มีถุงผ้าข้างในหีบด้วย I naturally used appraisal on it and found that it was a magic bag, ฉันใช้การประเมินโดยธรรมชาติและพบว่ามันเป็นกระเป๋าวิเศษ with the capacity of 300 large hemp bags. ด้วยความจุของถุงป่านขนาดใหญ่300 ใบ Nice. ดี An actual magic bag, how useful, commented Ellen-san. กระเป๋าวิเศษจริงๆในเลนแซมแสดงความคิดเห็นว่ามีประโยชน์อย่างไร Indeed, according to Fair, this magic bag has extra large capacity too, I said excitedly. อันที่จริงจากข้อมูลของแต่กระเป๋าวิเศษใบนี้มีความจุขนาดใหญ่เป็นพิเศษด้วยฉันพูดอย่างตื่นเต้น Naturally, I'm going to give this to Fair during his hunting trips since the medium capacity magic bag is too small for us. แน่นอนว่าฉันจะมอบสิ่งนี้ให้กับแต่ระหว่างการเดินทางล่าสัตว์ของเขาเนื่องจากกระเป๋าเวทมนต์ความจุปานกลางนั้นเล็กเกินไปสำหรับเรา Extra large. My, that's quite a มี drop, ขนาดใหญ่เป็น said พิเศษ Ellen-san. ของฉันค่อนข้างลดลงในเลนแซนกล่าว Oh. โอ้ Indeed, a magic bag of such capacity hasn't been found in dungeons for the past 20 years at least. อันที่จริงไม่พบกระเป๋าวิเศษที่มีความจุคอนาดนั้นในคุกใต้ดินเลยเป็นเวลาอย่างน้อย20 ปีที่ผ่านมา It would fetch quite a lot of money if you sell it, Makuta-san. มันจะได้เงินค่อนข้างมากถ้าคุณขายมอคูทอแซน Oh, but I kind of want it. Anyway, let's talk about it later. อ้อแต่ฉันก็อยากได้อยู่ดีไว้ค่อยว่ากันทีหลัง That's fine with me, let's just pack everything up and get out of here. นั่นโอเคสำหรับฉันเก็บของให้เรียบร้อยแล้วออกไปจากที่นี่กันเถิด Once the treasure chest and its contents had been stuffed into my item box, เมื่อหีบสมบัติและของในนั้นถูกยัดเข้าไปในกล่องไอเทมของฉันแล้ว I looked around the empty room one last time. ฉันมองไปรอบๆห้องที่ว่างเปล่าเป็นครั้งสุดท้าย I guess we've officially cleared Avering's dungeon. ฉันเดาว่าเราเคลียร์ดันเจียนรายได้อย่างเป็นทางการแล้ว Yes, I still can't quite believe it. ใช่ฉันยังไม่อยากเชื่อเลย To think that after retiring from active adventuring, I finally have the opportunity to properly clear the first dungeon challenge of my life, Ellen-san sounded quite emotional. เมื่อคิดว่าหลังจากเลิกจากการผจญภัยในที่สุดฉันก็มีโอกาสเคลียร์ความท้าทายในดันเจียนครั้งแรกในชีวิตได้อย่างเหมาะสมเมลอนแสนฟังดูค่อนข้างมีอารมณ์ Oh. Air, congratulations, I was Oh. not really sure what to say.
ขอแสดงความยินดีฉันไม่แน่ใจจริงว่าจะพูดอะไร Did you know? Even a party of S rankers may not be able to clear an entire dungeon in one shot. เธอรู้หรือเบลล่าแม้แต่ปาร์ตี้ของแรงระดับเฟสก็อาจไม่สามารถเคลียร์ดันเจียนทั้งหมดได้ในนัดเดียว This is so momentous. นี่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวด He suddenly grabbed me by the upper arms. จู่ๆเขาก็คว้าแขนฉันไว้ A full dungeon clearing is as rare as once every 100 years, you know. การเคลียร์ดันเจียนแบบเต็มนั้นหายากพอๆกับทุกๆ100 ปี Ahahaha, I can't wait to get out of this situation. ฉันไม่สามารถรอที่จะออกจากสถานการณ์นี้ Anyway, since we've collected the treasure chest, shall we head to the surface? เอาล่ะในเมื่อเราเก็บหีบสมบัติได้แล้วเราไปกันที่ผิวน้ำดีไหม Oh. What? Yes, Oh. all right. อะไร Hold on, I'm hungry. Hey, รอก่อนนะฉันหิวแล้ว I'm hungry too. Hey, I'm hungry too. เฮ้ฉันหิวด้วย Hey, I'm hungry too. เฮ้ฉันหิวด้วย Sway's tummy is rumbling. สเวสถ้ามีเสียงดังก้อง Ah, everyone has been working hard since the 25th floor, right? It's about time for โอ้ lunch ทุกคน too. ทำงานหนักตั้งแต่ชั้น25ใช่ไหม ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วด้วย I looked around the empty room and picked a relatively clean-looking corner away from where the Hydra had fallen. ฉันมองไปรอบๆห้องที่ว่างเปล่าและเลือกมุมที่ค่อนข้างสะอาดห่างจากจุดที่หากระตกลงมา The Hydra might not respawn so soon, but I'd rather not take the chance. พลังน้ำอาจไม่ตอบสนองเร็วนักแต่ฉันไม่อยากใช้โอกาสนี้ Why don't we have our lunch there? ทำไมเราไม่ทานอาหารกลางวันที่นั่น Good idea. Elan-san was already exploring the place now that we've decided not to leave right away. I'm actually a little hungry myself. ความคิดที่ดีเลยแสนกำลังสำรวจสถานที่นี้แล้วตอนนี้เราตัดสินใจที่จะไม่ออกไปทันทีฉันเองก็หิวนิดหน่อย Please read this. โปรดอ่านสิ่งนี้ In short, we had lunch at the dungeon boss's room. ในระยะสั้นเราทานอาหารเที่ยงที่ห้องบอสของดันเจียน Fair puffed out his chest and immediately declared, I want meat. พวกเขาพองหน้าอกของเขาและประกาศทันทีว่าฉันต้องการเนื้อ Meat. Meat. พบปะ Ahaha, of พบ course. ปะฮ่า Anyway, No. I rifled through my item box and found that we only have seafood tempura and golden back bull marinated in miso. อย่างไรก็ตามฉันเปิดดูกล่องไอเทมของฉันและพบว่าเรามีเพียงอาหารทะเลเทมปุระและวัวกระทิงหมักมิโซะ I looked at my 4. ฉันมองไปที่4 นาฬิกาของฉัน I mean, 3 hungry familiars and decided that it wouldn't take long to make some miso grilled beef. ฉันมาถึงคนคุ้นเคย300 คนและตัดสินใจว่าจะใช้เวลาไม่นานในการทำเนื้อย่างหล่อมิโซะ Therefore, I took out my magic stove, some miso pickled beef and got ready to grill. ดังนั้นฉันจึงหยิบเตาวิเศษของฉันเอาเนื้อโดงมิโซะออกมาและเตรียมย่าง It was only a matter of laying out the pickled sliced meat flat on baking trays and มันเป็นเพียงเรื่องของการวางเนื้อหั่นบางๆของโดงบนถาดอบและ not done yet. ยังไม่เสร็จ Just a little longer, I said, not bothering to look at the hungry 4. ฉันพูดต่ออีกสักหน่อยโดยไม่ใส่ใจที่จะมองไปที่ผู้หิวโหย4 คน Ignoring them with practiced ease, I set the timer on the oven and got the rice and shredded cabbage ready. ฉันตั้งนาฬิกาจับเวลาบนเตาอบและเตรียมข้าวกับกะหล่ำปลี
หันฟอฟาออ่างยอโดยไม่สนใจพวกเขาอย่างง่ายดาย As soon as the oven pinged, all I had to do was arrange the sizzling hot miso grilled golden back bowl onto their bowls. ทันทีที่เตาอบส่งเสียงสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่จัดชามหลังสีทองย่างมิโซะร้อนฉะลงบนชามของพวกเขา Oh, I cut up mine and Ellen San's portion into bite-sized pieces so that it's easier for us to eat. โอ้ฉันหั่นส่วนของฉันและเอละเลนแซนเป็นชิ้นพอดีคำเพื่อให้เรากินได้ง่ายขึ้น Alright, here you go. เอาละไปเลย Umu, food tastes best after a battle. อาหารโอโมรสชาติดีที่สุดหลังการต่อสู้ Nom, no complaints from me. น้ำไม่มีข้อตำหนิจากฉัน Meat is yummy. เนื้ออร่อย I must say, Mukuda-san. ต้องบอกว่ามุกุสาม ทั้งหมด Everything you've made thus far has been outstandingly delicious. ทุกสิ่งที่คุณทำจนถึงขณะนี้มีรสชาติอร่อยอย่างโดดเด่น Said Ellen San with a happy sigh. เอเลนแซนกล่าวพร้อมกับถอนหายใจอย่างมีควา Well, มสุข can't go wrong with miso grilled, I said with a smile. ไม่ผิดหรอกถ้าจะย่างมิโซะฉันพูดด้วยรอยยิ้ม The fact that we would soon be leaving this wretched dungeon made the meal all the more delicious. ข้อเท็จจริงที่ว่าเราจะออกจากคุกใต้ดินอันน่าสมเพชในไม่ช้านี้ทำให้มื้ออาหารยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก In fact, everyone ate more than usual, including myself and Ellen San. อันที่จริงทุกคนกินมากกว่าปกติรวมทั้งตัวฉันและเอละเลนซานด้วย Perhaps everyone was excited about leaving the dungeon too. บางทีทุกคนอาจรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ออกจากดันเจียนด้วย Anyway, once I was done clearing up after our meal, it was time to leave. ยังไงก็ตามเมื่อผมเก็บของเสร็จจากมื้ออาหารแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ We made our way towards the magic circle that had appeared after the Hydra was defeated. เราเดินไปที่วงกลมเวทมนต์ที่ปรากฏขึ้นหลังจากที่หาดราพ่ายแพ้ Well, at least this bit was similar to Doran's dungeons. อย่างน้อยบิดนี้ก็คล้ายกับคุกใต้ดินของดอแอน Is everyone on the magic circle? Asked Ellen San. ทุกคนอยู่ในวงกลมเวทมนต์หรือไม่ถามเอ A ละเลน chorus of yes answered Sam. him, although some only echoed in my head via telepathy. เสียงร้องตอบว่าใช่ตอบเขาแม้ว่าบางอย่างจะก้องอยู่ในหัวของฉันผ่านทางกระแสจิต Very well, I shall activate the circle now. Ellen San channeled some magic power into the circle and a dazzling light nearly blinded my eyes. ดีมากฉันจะเปิดใช้งานแวดวงเดี๋ยวนี้เอละเลนแซนส่งพลังเวทมนต์เข้าไปในวงกลมและแสงที่พร่างพราวเกือบจะทำให้ตาฉันบอด There was a loud rattling sound and when the light faded, we saw sunlight flooding in through a very old-looking door. มีเสียงกึกก้องดังขึ้นและเมื่อแสงจางลงเราก็เห็นแสงแดดสาดส่องเข้ามาทางประตูที่ดูเก่ามาก Finally, our party returned to the surface after a whole week of underground adventure. ในที่สุดปาร์ตี้ของเราก็กลับมาสู่ผิวน้ำหลังจากผจญภัยใต้ดินมาทั้งสัปดาห์ Iguchi-ren, as promised, the party are out of the dungeon. IGCHI วิ่งตามสัญญาปาร์ตี้ออกจากคุกใต้ดินแล้ว Chapter 267. บทที่267 It was very nice to finally get out of the dungeon. มันดีมากที่ได้ออกจากดันเจียนในที่สุด But as I had half expected, we were immediately escorted to the Adventurers Guild the moment we stepped through the creaky door. แต่อย่างที่ฉันคาดไว้ครึ่งหนึ่งเราถูกพาตัวไปที่กีฬานักผจญภัยทันทีที่เราก้าวผ่านประตูเสียงดังเอี๊ยดอาร์ The person escorting us looked like he had been waiting for us with an entourage of staff. คนที่พาเราดูเหมือนเขากำลังรอเราอยู่พร้อมกับพนักงาน We were led right to the guild master's room. เราถูกพาไปที่ห้องหัวหน้ากีฬา
Once the door to the guild master's room was closed, there was only us and Nadia-san. เมื่อประตูห้องกิลด์มาสเตอร์ปิดลงมีเพียงเราและนาเดียแซม Well, since you came out from that door, I suppose that means you've cleared the dungeon. ตั้งแต่คุณออกมาจากประตูนั้นฉันคิดว่านั่นหมายความว่าคุณเคลียร์ดันเจียนได้แล้ว said Nadia-san with a grin. นาเดียแซนพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม Well, I guess. ฉันเดา Excellent. Now, show me what you got from the dungeon. แสดงให้ฉันเห็นว่าคุณได้อะไรจากคุกใต้ดิน Wait, this place is probably too small, let's head over to the warehouse instead. Nadia-san had already gotten out of her seat and was about to barge ahead when I bravely stopped her. เดี๋ยววนที่นี่ก็เล็กเกินไปที่โกดังแทนกันเธอนาเดียซาลุกจากที่นั่งแล้วและกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าเมื่อฉันหยุดเธออย่างกล้าหาญ Please wait, naturally I plan to show you what we got from the dungeon, but I feel I should speak to Ellen-san about the matter too. โปรดรอแน่นอนฉันวางแผนที่จะแสดงให้คุณเห็นว่าเราได้อะไรจากคุกใต้ดินแต่ฉันรู้สึกว่าฉันควรคุยกับเอและเลนซานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย We challenged the dungeon together and collected many drops. เราท้าทายดันจี้ด้วยกันและรวบรวมหยดมากมาย Oh. Nadia-san looked intrigued. โอ้นาเดียแซมดูสนใจ It's true, we collected so many things that I can't remember what we have, let alone in what quantity, said Ellen-san thoughtfully. จริงอยู่เรารวบรวมสิ่งของมากมายจนจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนับประสาอะไรกับปริมาณเอและเลนซานกล่าวอย่างครุ่นคิด I did try to keep track at first, but I began, but ฉัน then พยายามติด changed ตา the มในตอนแรก subject. แต่ฉันเริ่มแต่แล้วก็เปลี่ยนเรื่อง There are some things that I'd like to keep for myself. มีบางอย่างที่ฉันอยากจะเก็บไว้เอง Is it all right if I sort them out first before coming back to make the trade? จะดีไหมถ้าฉันจะจัดการพวกมันก่อนที่จะกลับมาทำการค้า I'd like to add to that request as well. โอ้ฉันต้องการเพิ่มคำขอนั้นด้วย Naturally, a Veering Adventurers Guild should have priority over the purchase. โดยปกติแล้วการหลีก่อเลี่ยงเงินเวนเจอร์สกิลควรมีความสำคัญมากกว่าการซื้อ However, there are some things that I'd like to purchase on behalf of Doran's Guild. อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่ฉันต้องการซื้อในนามของดอเรนกิล Beg Miss Nadia for your indulgence. บิ๊กมิสนอดีสำหรับการปล่อยตัวของคุณ Nadia-san looked a little reluctant but conceded in the end. นาเดียซานดูไม่เต็มใจเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ยอม I understand, as long as a Veering Adventurers Guild has the first right of purchase after yourself. ฉันเข้าใจตราบเท่าที่กีฬานักผจญภัยที่แตกต่างกันมีสิทธิในการซื้อก่อนหลังคุณ Ellen-san smiled, thank you for your understanding. เอและเลนซานยิ้มขอบคุณสำหรับความเข้าใจของคุณ I should warn you, though. It would not ฉันควรจะเตือนคุณว่ามันจะไม่ be possible for you to purchase everything. เป็นไปได้ไหมที่คุณจะซื้อทุกอย่าง Back at Doran, we ran out of funds before Makuta-san ran out of dungeon drops and loots for sale. กลับมาที่ดอแอนเงินทุนของเราหมดก่อนที่มอคูทอแซนจะหมดดันเจินดรอปส์และรูท In สำหรับ fact, ขาย the guild hardly managed to buy half of what it wanted. ในความเป็นจริงกิลด์ไม่สามารถซื้อครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ต้องการได้ I gave Ellen-san the side-eye. อากาศฉันให้เอและเลนซานอยู่ข้างฉัน Half of what the guild wanted. ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่กิละต้องการ Half of what this otaku elf wanted more like. ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เอและโอตาคุคนนี้ต้องการมากกว่านี้ Did you really collected that many drop items? คุณเก็บมันได้เยอะขนาดนั้นจริงๆหรือ But of course. I'm sure even Nadia-san would be surprised by the amount of items we've collected. ฉันแน่ใจว่าแม้แต่นอดีแซมยังต้องประหลาดใจกับจำนวนไอเทมที่เรารวบรวมได้
Anyway, we'll need some time to sort out the drop items, I said again. อย่างไรก็ตามเราต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการจัดเรียงไอเทมที่กระฉันพูดอีกครั้ง Just thinking about the number of items piling up in our collective item box and magic bag is giving me a headache. แค่คิดถึงจำนวนไอเทมที่สะสมอยู่ในกล่องไอเทมรวมและถุงวิเศษก็ทำให้ฉันปวดหัวแล้ว Luckily, things that are stored in item boxes aren't influenced by time, otherwise, my precious meat. โชคดีที่สิ่งของต่างๆที่เก็บอยู่ในกล่องไอเทมนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากเวลามิฉะนั้นเนื้อสัตว์อันมีค่าของฉัน We'll probably need at least one full day to sort everything out, เรา said อาจ Ellen ต้องใช้เวลา Sam. อย่างน้อย1 วันเต็มเพื่อจัดการทุกอย่าง และเลนแซมกล่าว I see, said Nadia San. I guess I'll see you the ฉัน day เข้าใจ after แล้วเม tomorrow. รีแซนกล่าว ฉันได้ว่าฉันจะได้พบคุณในวันมะรืนนี้ Yes, thank you for your understanding, I said gratefully. ใช่ขอบคุณที่เข้าใจฉันพูดขอบคุณ We literally just got out of the dungeon, I'm mentally and physically exhausted. เราเพิ่งออกจากคุกใต้ดินอย่างแท้จริงฉันเหนื่อยทั้งกายและใจ What I'd give to have a nice and relaxing rest of the day. สิ่งที่ฉันมอบให้เพื่อการพักผ่อนที่ดีและผ่อนคลายตลอดทั้งวัน After saying our goodbyes to Nadia San, I headed over to the guild run in next door. หลังจากบอกลานาเดียสั่งแล้วฉันก็ไปที่กีฬารันที่อยู่ถัดไป When I got to the inn, I smiled at the receptionist and asked for a ground floor room for myself and my familiars. เมื่อไปถึงโรงแรมฉันยิ้มให้พนักงานต้อนรับและขอห้องชั้นล่างสำหรับตัวฉันและคนคุ้นเคย Ahem, Makuta-san. Ellen San was looking at me with oddly shiny eyes. เอเลนแซนมองมาที่ฉันด้วยดวงตาแวววาวแปลก Wait, no, he's looking at Dora-chan with those shiny eyes. ๆเดี๋ยวก่อนไม่สิเขากำลังมองดอเด็กออ่างราชาญด้วยดวงตาแวววาวคู่นั้น Ugh. Dora-chan flapped his wings and tucked himself behind me. อาริจินกระพือปีกแล้วซุกตัวอยู่ข้างหลังฉัน Don't let that creepy elf near me. อย่าปล่อยให้เอวนาขนลุกนั่นมาใกล้ฉัน Makuta-san, I have a wonderful idea. แซมจะมีอะไรได้บ้างฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยม Berg, too close. นกใกล้เกินไป We should share rooms. For เรา bonding ควรแบ่งห้องกัน purposes, yes. Let's share rooms and 4 bond เพื่อจุดป over ระส our งค์ในการผู friendship. กมัด ใช่ มาแบ่งปันห้องและผูกก่อมัดมิตรภาพของเรากันเถิด My waist is starting to hurt from bending over backwards. เอวของฉันเริ่มเจ็บจากการก้มไปข้างหลัง I am sorry, Ellen-san. I'm afraid it's not possible since the rooms aren't that large, especially not with all my familiars. ฉันขอโทษและเลนซานฉันเกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะห้องไม่ใหญ่นักโดยเฉพาะกับคนที่ฉันคุ้นเคย The otaku elf pouted, but I stood my ground. และโอตาคุทำหน้ามุ้ยแต่ฉันก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ Luckily, Ellen-san relented when I said that Dora-chan will hate him if he continues to persist. โชคดีที่เลนแซนยอมลดละเมื่อฉันบอกว่าดอเรอฉันจะกรียอยักษ์ดอเด็กเขาทักเขายังขืนทำต่อไป In the end, he got himself a room right above us. ในที่สุดเขาก็ได้ห้องที่อยู่เหนือเรา Once our registration was done, I hurried off. พอลงทะเบียนเสร็จฉันก็รีบออกไป It can't be helped while we were still in the dungeon, but the moment we stepped back into civilization I could feel every grain of dirt and dust sticking to my body. ช่วยไม่ได้ในขณะที่เรายังอยู่ในคุกใต้ดินแต่ทันทีที่เราก้าวกลับไปสู่อารยธรรมฉันรู้สึกได้ถึงเศษดินและฝุ่นทุกเม็ดที่ติดอยู่ตามร่างกายของฉัน Ugh, one of the worst things about dungeon challenges was the lack of proper facilities.
หนึ่งในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกี่ยวกับความท้าทายในดันเจียนคือการขาดสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม No baths. No shower, not even a ไม่มีอ่า proper งอาบ place น้ for a wipe down. ำไม่มีที่อาบน้ำไม่มีแม้แต่ที่เหมาะสมสำหรับการลงไว้ดาว As a Japanese, I can't stand not sinking into a bath at least once every 2 days, so being unable to have a rudimentary shower was terrible. ในฐานะคนญี่ปุ่นฉันทนไม่ได้ที่จะไม่แช่ตัวในอ่างอาบน้ำอย่างน้อยทุกๆ2 วันดังนั้นการไม่สามารถอาบน้ำขั้นพื้นฐานได้จึงเป็นเรื่องที่แย่มาก As soon as we got into our room, ทันทีที่เราเข้าไปในห้องของเรา I made a beeline for the bath and had the taps on. Dorichan and ฉัน Sway ทำเส้นตรง followed สำหรั me. บอาบน้ำและเปิดก๊อกดอเด็กออ่างราชันและสอเวตามฉันมา Are you taking a bath? I want one too. คุณกำลังอาบน้ำฉันต้องการหนึ่งเกิน Baths ไป baths are so comfy. อ่างอาบน้ำค้างคาวสบายมาก Fufu, I understand. While the tub was filling up, I washed myself and my 2 little familiars on the side. Our timing was great. ฟุกเข้าใจแล้วขณะที่น้ำในอ่างกำลังเต็มฉันล้างตัวและเพื่อนตัวน้อยอีก2 คนของฉันที่อยู่ข้างๆเวลาของ Once เรา the ดีมาก final cold water rinse was done, we got into the hot tub with a fuwa. เมื่อล้างน้ำเย็นครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วเราก็ลงไปในอ่างน้ำร้อนพร้อมกับ FEWA After we got squeaky clean, the 3 of us stepped into our room and หลังจากที่เราทำความสะอาดเสียงดังแล้วเรา3 คนก็ก้าวเข้าไปในห้องของเราและ what? Fur's voice was frosty. อะไร He looked very stiff. เสียงแรกเย็นชาเขาดูแข็งทื่อมาก I took out a brush from my item box and advanced upon him. ฉันหยิบแปรงสำหรับกล่องไอทมของฉันออกมาและก้าวไปหาเขา What do you think you're doing? คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ Fair actually quelled back, as though my brush was some kind of deadly weapon. พวกมันกำลังคุยกลับราวกับว่าผู้กันของฉันเป็นอาวุธร้ายแรงชนิดหนึ่ง Now, I said soothingly. This will make you feel much better. เอาละตอนนี้ฉันพูดอย่างสบายใจ สิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาก Humph, I'm fine like this. ฉันสบายดีแบบนี้ Uncle Fair is dirty. ลุงแฟสกปรก Who are you calling dirty? คุณเรียกใครว่าสกปรก While he was distracted, I run the brush down his back. ขณะที่เขากำลังวอกแวกฉันใช้แปรงปัดไปตามหลังของเขา Fair shivered and with a grumbled, "No, I'm not dirty," he subsided and let me brush him. ผู้ที่ตัวสั่นและบ่นพึมพำรู้ฉันไม่ได้สกปรกเขาสงบลงและให้ฉันแปรงเขา Sway helped by collecting all of Fur's fur and then disintegrating them away. สเวช่วยด้วยการรวบรวมขนของเธอทั้งหมดแล้วแยกย่อยออกไป It's too bad you're too large for the baths, big guy, said Dorichan. แย่เกินไปที่คุณใหญ่เกินไปสำหรับอ่างอาบน้ำผู้ชายตัวโตโดราชานพูด Humph, I don't like getting wet anyway, this is good enough, said Fair as he stretched out his neck so that I could brush his coat properly. ฉันไม่ชอบเปียกอย่างไรก็ตามเท่านี้ก็เพียงพอแล้วแต่พูดขณะที่ยืดคอออกมาเพื่อให้ฉันแปรงขนของเขาได้ถูกต้อง Indeed, Fair was not really dirty, but quite a lot of his fur were a little tangled up. อันที่จริงมันไม่ได้สกปรกมากแต่ขนของเขาค่อนข้างพันกันเล็กน้อย Quick and brisk brushing got rid of the loose fur and some trapped dirt. การแปรงอย่างรวดเร็วช่วยกำจัดขนที่หลวมและสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บางส่วน A short while later, Fair stood in the middle of the room, his fur shinier and more majestic looking than before. ไม่นานต่อมาแต่มายืนอยู่กลางห้องขนของมันเงางามและดูสง่าผ่าเผยยิ่งกว่าเดิม Now that we're all clean, I guess we could have an early dinner. ตอนนี้เราทุกคนสะอาดแล้วฉันเดาว่าเราจะทานอาหารเย็นก่อนเวลาได้
I was just pondering over dinner options when a knock came. We all looked at the ฉัน door. กำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับตัวเลือกอาหารค่ำเมื่อเสียงเคาะดังขึ้น Who could เรา it ทุก be? คนมองไปที่ประตู I wondered as I went over and จะเป็น opened ใคร the ได้บ้าง door. It was Ellen ฉันสง San. สัยขณะที่ฉันเดินไปเปิดประตู มันคือเอละเลนซาน Hello, said the elf cheerfully. สวัสดีเอละพูดอย่างร่าเริง I'm here to check on you and make sure you're all settling down properly. ฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบคุณ และให้แน่ใจว่าคุณทั้งหมดลงหลักฐานอย่างถูกต้อง I see, indeed. ฉันเห็นจริงไม่ I could see Ellen San's very obvious intention to get near to Dorichan. His eyes were shining ฉัน and เห็นความตั้งใจ focusing on the ที่ชัด little เจนของ dragon. เอละเลนแซนที่จะเข้าใกล้ดอเด็กออ่างร่าชาญดวงตาของเขาเป็นประกายและมุ่งไปที่มังกรน้อย However, I can't just shut the door in his face. อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถปิดประตูใส่หน้าเขาได้ After some thought, I stepped back and said, "Would you like to join us for dinner?" หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งฉันก็ก้าวถอยหลังและพูดว่าคุณต้องการร่วมรับประทานอาหารค่ำกับเราไหม I could kick him out without remorse after feeding him. ฉันสามารถไล่เขาออกไปได้โดยไม่สำนึกผิดหลังจากให้อาหารเขา Oh, that sounds wonderful. Ellen San happily stepped into our room while Dorichan zipped over to hide behind a tall light fixture. โอ้นั่นฟังดูวิเศษมากเคเลนแสนก้าวเข้ามาในห้องของเราอย่างมีความสุขในขณะที่ DORJAN รูดซิปไปซ่อนหลังโคมไฟส่องสูง While they entertained themselves thus, I considered the content of my item box. ในขณะที่พวกเขาสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง ดังนั้นฉันจึงพิจารณาเนื้อหาในกล่องไอเทมของฉัน I'm really too tired for anything elaborate, so it had to be a rice bowl dish of some sort. ฉันเหนื่อยเกินไปสำหรับอะไรที่ซับซ้อนดังนั้นมันจึงต้องเป็นจานชามข้าวอะไรสักอย่าง I still have those seafood tempura. So let's go with seafood ซึ่ง tempura ฉันยัง don. มีเทมปุระทะเลพวกนั้นอยู่โอไปกับอาหารทะเลเทมเปอร์เดอร์สกันเถิด The rice bowls were quickly assembled on deep wooden bowls and liberally doused with my homemade tartar sauce. ชามข้าวถูกประกอบอย่างรวดเร็วบนชามไม้ทรงลึกและราดด้วยทาทาคาซอสที่ฉันทะอง Oh, is this the fried seafood from last time? อ๋อนี่ของทะเลทอดคราวที่แล้วเหรอ I knew it's a good idea to come here. ฉันรู้ว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่จะมาที่นี่ I always get to eat something rare and delicious whenever I'm with Makuta-san. ฉันมักจะได้กินของหายากและอร่อยเสมอทุกครั้งที่อยู่กับมาคุซัง Ahaha, I'm glad you like it. Eat up quickly so that I can kick you out with a clear conscience. ฮ่าดีใจที่ชอบนารีบกินสักจะได้ไล่มึงออกไปด้วยสำนึกผิดชอบชั่วดี Seconds. วินาที Seconds. Ah, there it วินา is. ที I served everyone, นั่นสินะ including Ellen San, seconds. ฉันรับใช้ทุกคนรวมทั้งเอและเลนซานวินาทีด้วย Fair and Sway demolished their seconds quickly and demanded dessert. พวกเขาอยู่ในหนังกลับทำลายวินาทีของพวกเขาอย่างรวด Dorichan เร็ว looked up และ from เรีย his กร้อง dinner. ของหวาน Hey. I want sweets too. โดราชันเงยหน้า Pudding. ขึ้นจากอาหารมื้อค่ำของเขาเฮวันสวี2 Ha, well, Pudding. I guess since everyone did theirs so well in the dungeon, ถ้าฉันเดาว่าทุกคนนำได้ดีมากในคุกใต้ดิน I opened up, Net Super, and booted up the Fujiya shop. I got everyone's ฉันเปิด favorites, เน็ตซูเว as ต well และ as เปิ a ด little ร้าน extra. ฟูจิเอฉันมีรายการโปรดของทุกคนรวมทั้งพิเศษเล็กน้อย Fair received 3 of his regular strawberry shortcakes and 2 special shortcakes with strawberry jelly filling. พวกเขาได้รับช็อตเค้กสอต่อรอเบอร์รี่ปกติ3ชิ้นและช็อตเค้กพิเศษ2ชิ้นที่มีไส้เยลลี่สัตว์รอเบอร์รี่ Dorichan gets a strawberry sundae pudding, banana sundae pudding and, his favorite, standard custard pudding.
โดราจังได้รับพุดดิ้งสอต่อรอเบอร์รี่ซันเดย์พุดดิ้งกล้วยซันเดย์และพุดดิ้งคัสตาร์ดมาตรฐานที่เขาโปรดปราน Sway gets an assorted fruit shortcake, chocolate cake, blueberry tart, strawberry millefeuille, and a no-bake cheesecake. สเวย์ได้รับช็อตเค้กผลไม้รวมเค้กช็อกโกแลตต่อทาโตบลูเบอร์รี่นมสอต่อรอเบอร์รี่และชีสเค้กแบบไม่อบ Of course, I did not miss the stairs Ellen San has been shooting towards me. แน่นอนฉันไม่พลาดบันไดเหลินแสนยิงมาที่ฉัน And got him a strawberry tart with plenty of custard cream as well as a limited edition chocolate cassis mousse cake. และได้ทาร์ตสอต่อรอเบอร์รี่ที่มีครีมคัสตาร์ดมากมายรวมถึงมูสเค้กช็อกโกแลตแคสเซสรุ่น Limited Edition ให้เขาด้วย Since we're going all out, I got cider for all my familiars and brewed a mug of Darjeeling tea for Ellen San. เนื่องจากเราไปเที่ยวกันหมดแล้วฉันเลยเอาไซเดอร์มาฝากเพื่อนรักและชงชาดาร์จิลิงให้เอละเลนแซน I decided to skip the sweets and enjoy a drip bag coffee as an after-meal treat instead. ฉันตัดสินใจงดของหวานและเพลิดเพลินกับกาแฟถุงดริปเป็นของว่างหลังมื้ออาหารแทน I took a sip of my coffee. This is the life. ฉันจิบกาแฟของฉันนี่คือชีวิต After everyone had scarfed down their sweets, Ellen San was a lot more elegant in his scarfing. We all settled down for a post-dinner rest. หลังจากที่ทุกคนเอาผ้าคลุมหน้าขนมหมดแล้วเอละล่าและแซนก็ดูสง่างามมากขึ้นในการพันคอพวกเราก็ลงหลักประธานเพื่อถูกจับกุมไม่เข้า Ellen ใจ San sipped his Darjeeling ฉัน tea and said, "Oh ข้อ yes, เท็จจริง I came here to make a request." เอละเลนซานจิบชาดาจีลิงของเขาและพูดว่าใช่ฉันมาที่นี่เพื่อขอร้อง A request. I repeated warily. ฉันขอซ้ำอย่างเหนือโลก Since Fair Sama has the appraisal skill, I'd like to have my คือ status เนื่องจาก checked. แต่เสมอมีทักษะการประเมินฉันต้องการให้ตรวจสอบสถานะของฉัน I do believe my level has increased after that dungeon challenge. ฉันเชื่อว่าระดับของฉันเพิ่มขึ้นหลังจากความท้าทายในดันเจียนนั้น That was actually a very reasonable request. Fair. นั่นเป็นคำขอที่สมเหตุสมผลจริงๆยุติธรรม I gave him a meaningful look. ฉันมองเขาอย่างมีความหมาย Fair made a little sniff and stood up. Very well. พวกเขาสูดอากาศเล็กน้อยและลุกขึ้นยืนดีมาก I privately scanned Ellen San with my own appraisal. Name Ellen. ฉันสแกนในเหรินแสนแบบส่วนตัวด้วยการประเมินของฉันเอง Age ชื่อเล่น 334. อายุ 334 Race Elf. ปีแข่ง Job Guild Master of Adventurers Guild. งานหัวหน้ากีฬานักผจญภัย Level 251. ระดับ 251 Physical Strength 924. กำลังกาย 924 Magic Power 1098. Attack พลังเวท Power 1098 913. Defense พลังโจมตี 882. 913 Agility กลาโหม 904. 882ความคล่องตัว 904 Skills Item Box Water Magic Wind Magic Nature Magic Swordsmanship Physical Strengthening Magic Power Manipulation. ทักษะไอเทม BOX น้ำเวทมนต์ลมเวทมนต์ธรรมชาติเวทมนต์วิชาดาบการเสริมความ Whoa, แข็งแกร่ง his ทางกาย level was ภาพ pretty high. เวทมนต์การจัดการพลังงานระดับของเขาค่อนข้างสูง It certainly pays to be a long-lived species. แน่นอนว่ามันคุ้มค่าที่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มี While อา I ยุ was ยืนยาว marveling over his status, Fair gave him the details of his status. ขณะที่ฉันกำลังประหลาดใจกับสถานะของเขาแต่ได้ให้รายละเอียด my เกี่ยวกับ level ส went ถานะ up. ของเขาแก่เขาระดับของฉันเพิ่มขึ้น Said Ellen San พูดเป็น happily. ภาษาบังลาเอเลนแซนกล่าวอย่างมีความสุข That's really great, I enthused.
มันยอดเยี่ยมจริงๆฉันกระตือรือร้น Whilst he was still in a good mood, I cheerfully ushered him out of our room and closed the door in his face. ขณะที่เขายังคงอารมณ์ดีอยู่ฉันก็พาเขาออกจากห้องอย่างร่าเริงและปิดประตูใส่หน้าเขา See you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้ Phew, now that he's gone, let's appraise everyone's status. ตอนนี้เขาจากไปแล้วขอประเมินสถานะของทุกคน Name, Fair. Age, หมายถึงยุติธรรม 1014. Race, อายุ Fenrir. 1014 Level, Race เปลี่ยน 945. Physical ระ strength, ดับ 945 10142. กำลั Magic งกาย power, 10142 9768. Attack พ power, ลังเวท 9768 9429. Defense, พลังโจมตี 10157. 9429 Agility, กลาโหม 9954. ความว่องไว 9954Skills, wind magic fire magic water magic earth magic ice magic thunder magic holy magic barrier magic claw slash ทักษะลมเวทมนต์ไฟเวทมนต์น้ำเวทมนต์ดินเวทมนต์เวทมนต์น้ำแข็งสายฟ้าเวทมนต์สิ่งกีดขวางเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์กรงเล็บเวทมนต์เฉือนเบคอน slash physical strengthening physical attack resistance magic attack resistance magic power consumption reduction appraisal battle strengthening การเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพของแสลชความต้านทานการโจมตีทางกายภาพความต้านทานการโจมตีด้วยเวทมนต์การลดการใช้พลังงานเวทมนต์การเสริมความแข็งแกร่งในการต่อสู้แบบประเมิน Blessings Blessing of the goddess of wind Ninril Blessing of the god of war Vulcan พรจากเทพเจ้าแห่งสงคราม Bulkan มา Fair, you leveled up quite a lot. I was kind of surprised because Fur's pretty high level already and it gets more and more difficult to level up the higher you are. ยุติธรรมคุณยกระดับขึ้นค่อนข้างมากฉันรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างเพราะเลนเวนค่อนข้างสูงอยู่แล้วและยิ่งเลเวลสูงขึ้นก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อย Bulmo. Dungeon challenges are an excellent way to level up. There was a really satisfied look on Fur's face. ๆความท้าทายในดันเจียนเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเพิ่มระดับมีรูปลักษณ์ที่พึงพอใจมากในฐานแรก Next up, Dora-chan. Name, ต่อไป Dora-chan. โดราจัง Age, ชื่อดอเด็กออ่านราจัง 116. Race, อายุ Pixie Dragon. 116 ปี Level, 197. แรกเกิน Physical ระดับ strength, 1223. Magic พลัง power, 1223 3438. Attack พ power, ลังเวท 3299. Defense, พลังโจมตี 1152. 3299 Agility, กลาโหม 4022. 1152 Skills, ความคล่องตัว Fire magic water magic 4022 wind magic earth magic ice magic thunder magic recovery magic bombardment battle enhancement. Blessing. ทักษะเวทไฟเวทน้ำเวทลมเวทดินเวทน้ำแข็งเวทสายฟ้าการกู้คืนการโจมตีเวทมนต์การเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้อวยพรมา Blessings. Blessing of the god of war, Vulcan. Dora-chan, พรจาก you เทพเจ้า also แห่งสง leveled คราม up. วันแค I ร์ congratulated him. ดอเด็กอ่างราชานคุณเลเวลอัพแล้วด้วย As ฉันแสดง expected, ความยินดี I กับ did เขา feel like my magical sensitivity has gone up. Dora-chan sounded very smug. Next up is อย่าง Sway. ที่คาดไว้ฉันรู้สึกเหมือนมีเวทมนต์ไวขึ้นดอเลอร์แชนฟังดูใจแคบมากถัดไปคือสเวย์ Name, Sway. Age, ชื่อ 4 ซอเวย์ months. Race, อายุ huge 4 เดือน slime.
Level การแข่งขันน้ำเมือก 38. ขนาดใหญ่ Physical ระดับ strength 38 1719. Magic กำลัง power กาย 1719 1687. Attack power พลังเวท 1698. Defense พลังโจมตี 1707. 1698 Agility กลาโหม 1711. ความ Skills ว่องไว 1711 Acid bullet recovery ทักษะ medicine generation multiplication water magic smithing gigantify. Blessing กรดการกู้คืนกระสุน การสร้างยา การขูน เวทน้ำ การตีลก ไฟขนาดมหึมาอวยพร Blessing of the goddess of water Rusalka. Blessing of the พร god ของ of เทพธิ smith ดาแห่งน้ Hephaestus. ำอายุเอเอและเกเอพรของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสมิธเฟสทัส Sway's level went up a lot. This made sense ระดับ since she สเวทีเพิ่ม destroyed ขึ้นอ so ย่าง many มาก monsters in the dungeon. สิ่งนี้สมเหตุสมผลเนื่องจากเธอทำลายมอนสเตอร์จำนวนมากในคุกใต้ดิน Sway, you've gotten a lot stronger. สเวย์คุณแข็งแกร่งขึ้นมาก Really? Yay. Sway จริงหรือ bounced up and down happily. ใช่สเวย์เด้งขึ้นและลงอย่างมีความ Ah, สุข Swaytan is so cute. Well, it made sense that everyone leveled up after doing such a good job in the dungeons. มันสมเหตุสมผลแล้วที่ทุกคนจะเพิ่มเลเวลหลังจากทำผลงานได้ดีในดันเจียน As for me, well, my goal is to reach level 40 at least so that I could unlock my next tenant shop. สำหรับฉันเป้าหมายของฉันคือการไปถึงเลเวล 40 เป็นอย่างน้อยเพื่อที่ฉันจะได้ปลดล็อกร้านค้าผู้เช่ารายต่อไป Name, Makuta, Tsuyoshi Makuta. Age, ชื่อว่ามาคุสุเอโย 27. ชิมาคุ Job, guy caught up Ayu in a 27 summoning spell,ปี adventurer, cook. Level, ตอนกายตกอยู่ 62. ในมนต์สะกดคุกนักผจญภัย Physical strength, ระดับ 405. Magic กำลัง power, กาย 405 391. Attack พลังเวท power, 391 382. พลังโจมตี Defense, 382 379. Agility, กลาโหม 379 324. Skills, ความคล่องตัว appraisal item box 324 fire magic earth magic contract monsters absolute defense double experience points earned. Fenrir, การประเมินทักษะกล่องไอเทม ไฟ ดินวิเศษ สัญญาเวทมนต์สัตว์ประหลาด การป้องกันแบบสมบูรณ์ ได้รับคะแนนประสบการณ์ 2 เท่า แล้ว Fenrir huge slime pixie dragon. Unique skill, จากนั้น net เราก็ super, เป็นมังกร plus ไหลพิธี 1. ขนาดใหญ่ Fujiya, ทักษะเฉพาะเน็ตซูเปอร์ blessings. วันฟูจิยะพร Blessing of the goddess of wind, Ninral, small. Blessing of the พรเทพแห่ง goddess ล of มแร่ขนาด fire, เล็ก Agni, small. Blessing of the พร goddess จาก of เทพีแห่ง fire, ไฟกนี Kishar, small. small Nice. พรของเท I've พีแห่ง gone ไฟ past เกล level ACHUR small ดีผ่านเลนเวน 40 ไปแล้ว HM. What's this? My occupation has changed. นี่คืออะไร อาชีพของฉันเปลี่ยนไป No, I mean, I have more stuff listed as my occupation. ไม่ฉันหมายถึงฉันมีอีกหลายอย่างที่ระบุว่าเป็นอาชีพของฉัน Aside from the guy caught up in a summoning spell, I have adventurer and cook. นอกจากผู้ชายที่ถูกมนต์สะกดแล้วฉันยังมีนักผจญภัยด้วย I mean, I Come on. understand the adventure bit, but cook. ฉันหมายถึงฉันเข้าใจการผจญภัยครั้งใหญ่แต่ทำอาหาร Fine, I do cook all the time. สบายดีฉันทำอาหารตลอดเวลา Nearly every day, 3 times a day, but it was not intentional. เกือบทุกวันละ 3 ครั้งแต่ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ฉันจะรักมัน Oh well, it doesn't really Chai. impact my life in any way. มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของฉัน So ใน let's ทางใด ignore ทางหนึ่ง that. What's more ดังนั้นอย่าสนใจสิ่งนั้นทำงานมากขึ้น What's more important is that I've reached level 40. สิ่งที่สำคัญกว่าคือฉันมาถึงระดับ 40 แล้ว In fact, I've gone all the way to level 62. ที่จริงฉันไปถึงเลเวล 62 แล้ว Is that the result of having the double experience point skill?
นั่นเป็นผลมาจากการมีทักษะค่าประสบการณ์2 เท่าหรือไม่ There's also a +1 next to my net super skill. นอกจากนี้ยังมี1ถัดจากทักษะขั้นสูงสุดที่ของฉัน I guess those people really are gods to be able to make this kind of thing happen. ฉันเดาว่าคนเหล่านั้นเป็นพระเจ้าจริงๆที่สามารถทำให้เกิด It's เรื่องแบ thanks บ to นี้ this ได้ skill and the holy stamp that I was able to level up so high and so quickly. ต้องขอบคุณทักษะนี้และตราประทับศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ฉันสามารถเพิ่มระ It's ดับได้ going to เร็ว be a มาก pain to see them again, but I guess I really do need to make my offering and inform them about my level up. มันคงเป็นเรื่องเจ็บปวดที่จะได้เห็นพวกเขาอีกครั้งแต่ฉันคิดว่าฉันต้องทำข้อเสนอและแจ้งให้พวกเขาทราบเกี่ยวกับการเลื่อนระดับของฉัน I guess I'll do it once my familiars have gone to bed. ฉันได้ว่าฉันจะทำเมื่อคนคุ้นเคยของฉันเข้านอนแล้ว เปิดทักษะการสาธิต Chapter 268. บทที่268Iguchi Ren, the gods and goddesses are back. อิกุจิรันเหล่าเทพและเทพธิดากลับมาแล้ว Oh, but first let's talk about the second tenant shop. แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงร้านผู้เช่าแห่งที่2กันก่อน Once everyone has fallen asleep, I went to one corner of the room and called for the gods and goddesses. เมื่อทุกคนหลับไปแล้วฉันไปที่มุมหนึ่งของห้องและเรียกหาเทพและเทพธิดา Hello, it's been a long time since we've spoken. สวัสดีเป็นเวลานานแล้วที่เราได้คุยกัน สวัสดี I am now back from the dungeon. ตอนนี้ฉันกลับมาจากคุกใต้ดินแล้ว The sounds of running footsteps thundered in my ears. เสียงฝีเท้าวิ่งดังกึกก้องอยู่ในหูของฉัน Oh, you're finally back. ในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว ในที่สุด Oh, did you? I haven't noticed. คุณ ฉันไม่ได้สังเกต I've been waiting. ฉันรออยู่นะ Oh. Welcome back. What's your level now? ยินดีต้อนรับ Yes, กลับ tell us. ตอนนี้คุณอยู่ระดับไหนแล้ว ใช่บอกเรา Oi, is that really what you want to ask me the moment you see me? เด็กชายนั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะถามฉันทันทีที่คุณเห็นฉันจริงๆเหรอ Oh yes, I want to know too. What's your level now? อยากทราบเหมือนกันครับ ตอนนี้คุณอยู่ระดับไหนแล้ว That excited voice could only be Kishore-sama, 8, the cosmetics otaku. เสียงที่ตื่นเต้นนั้นทำให้ KIHAMA เท่านั้นที่กินเครื่องสำอางได้ If you must know, my level is now at 62. ถ้าคุณต้องรู้ตอนนี้เลนเวนของฉันอยู่ที่ 62 So I guess I've unlocked the second tenant shop. ดังนั้นฉันเดาว่าฉันได้ปลดล็อกการยิงผู้เช่ารายที่2แล้ว A great cheer followed my announcement. เสียงเชียร์ดังมากตามคำประกาศของฉัน Excellent, let's unlock the liquor store right away. ยอดเยี่ยมมาปลดล็อกร้านเหล้ากันได้เลย No. I want a drugstore. เลขที่ A drugstore. ฉันต้องการร้านขายยา ที่ร้านขายยา As the two gods and one goddess began to quarrel with each other voices added to the chaos. ขณะที่เทพทั้งสองและเทพธิดาองค์หนึ่งเริ่มโต้เถียงกันเสียงอื่นๆก็เพิ่มความวุ่นวาย Who cares about that? I want cake. I want it now. ใครสนใจว่าฉันอยากได้เค้ก ฉันต้องการมันเดี๋ยวนี้ Indeed, you can discuss the matter later. I've been looking แน่ forward นอน to คุณสามารถหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ในภายหลัง ฉันรอคอยที่จะ
A good beer for quite a while now. Cake, เบียร์ที่ ice ดีใน cream. ขณะนี้ไอศกรีมเค้ก Ninro-sama and Ruka-sama were pretty happy with the Japanese dessert store Fujiya and could not care less about the quarrel. มินาเรลเสมอและ UKHANA มีความสุขมากกับร้านขนมญี่ปุ่นฟูจิเอและไม่สามารถสนใจปะการังได้น้อยลง As for Egni-sama, she had been keen on a liquor store but lost interest once she discovered beer. สำหรับอากนีซามาเธอเคยสนใจร้านเหล้าแต่เลิกสนใจเมื่อค้นพบเบียร์ Quiet. We are now having a very important discussion over the next tenant store. ขณะนี้เรากำลังมีการพูดคุยที่สำคัญมากเกี่ยวกับร้านค้าผู้เช่ารายต่อไป So, shut up, หุบปาก said Kishore-sama. KISHAR เสมอ Kishore-sama Wow. is scary. จูบฤดูร้อนของคุณน่ากลัว I guess we should just stay quiet. ฉันว่าเราควรจะอยู่เงียบ I could only imagine the kind of presence Kishore-sama has to shut these other goddesses up. ๆฉันได้แต่จินตนาการถึงการปรากฏตัวของ KISHAR เสมอที่ทำให้เทพีอื่นๆเหล่านี้ต้องปิดปาก Still, I don't want to sit here and listen to their quarrel, so. ถึงกระนั้นฉันก็ไม่อยากนั่งที่นี่และฟังพวกเขาทะเลาะกัน Excuse me, we still don't know what the options are for the second tenant store. ขอโทษนะเรายังไม่รู้ว่ามีตัวเลือกอะไรบ้างสำหรับร้านค้าผู้เช่าแห่งที่ Why don't we 2 check that out first? ทำไมเราไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนล่ะ I suggested. ฉันแนะน Oh, that's right. Well, get to ำ it. โอ้ถูกต้อง เอาล่ะเข้าเรื่องเลย Be quick about it now. Hurry, รวดเร็ว hurry. เกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะนี้ Why yes, please hold on. ทำไมใช้โปรดรอสักครู่ I opened up my status and touched the +1 next to the net super skill. ฉันเปิดสถานะของฉันและแตะเครื่องหมายบวกถัดจากทักษะพิเศษสุทธิ Unique skill net super has been unlocked. ทักษะพิเศษสุทธิสูงเกิดได้รับการปลดล็อกแล้ว Please choose one of the following. กรุณาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ Kentucky, รัฐเคนตักกี้ Suzuki's Bakery, ซูซูกิเบเกอรี่ Tanaka's Liquor Store. ร้านเหล้าของทานากะ Oh. I'm given 3 options this time. โอ้และได้รับ3ตัวเลือกในครั้งนี้ The previous option Wakudenald isn't here. Instead, they have ซึ่งการประมูล Kentucky, ครั้งก่อน the เรา other ไม่ได้อยู่ popular ที่นี่ fast food chain. พวกเขามีรัฐเคนตักกี้ซึ่งเป็นเครือข่ายอาหารจานด่วนยอดนิยมอื่น มายามก As for Suzuki's Bakery in Tanaka's Liquor Store, สำหรับร้านเบเกอรี่ของซูซูกิในร้านเหล้าของเทนอเกิด I can only assume they are independent shops. ฉันสามารถสันนิษฐานได้ว่าพวกเขาเป็นร้านโนระ Screams of excitement and despair interrupted my musings. เสียงกรีดร้องด้วยความตื่นเต้นและความสิ้นหวังขัดจังหวะความคิดของฉัน Yes. A liquor shop. ใช่ ร้านเหล้า It's here. We've waited for so long. ที่นี่ เรารอมานานมาก Behind the cheers was Kishore-sama's disappointed, why is there no drugstore? Why liquor store? เบื้องหลังกองเชียร์คือคิโทแซมิที่ผิดหวังทำไมไม่มีร้านขายยาทำไมต้องร้านเหล้าทำไม Ahaha, I have no control over this and personally, I'd have chosen Suzuki's Bakery since specialty baked goods are superior to supermarket ones but I have a feeling the gods might smite me. ฉันไม่สามารถควบคุมสิ่งนี้ได้และโดยส่วนตัวแล้วฉันเลือก Suzuki's Bakery เนื่องจากขนมอบชนิดพิเศษนั้นเหนือกว่าของในซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่ฉันมีความรู้สึกว่าพระเจ้าอาจลงโทษฉัน Alright, I said over Kishore-sama's mutterings and the alcoholic duo's cheering. เอาล่ะฉันพูดถึงเสียงพึมพำของทีเธอแซมิและเสียงเชียร์คู่ดูโอที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
Shall I unlock Tanaka's liquor store? ฉันจะปลดล็อกเพื่อเคาะร้านเหล้าของเขา Yes. Do it. ใช่ I don't care. ทำมัน Just get on with it so that I can ฉันไม่ have สน my ใจ cake. ทำต่อไปเพื่อที่ฉันจะได้กินเค้กของฉัน Same here, I want my weekly beer fix. ตรงนี้ก็เหมือนกันฉันต้องการเบียร์ประจำสัปดาห์ของฉัน Cake, ice cream. ไอศกรีมเค้ก Well, that settles it. I chose ดี Tanaka's ที่ liquor ชำระมัน store. ฉันเลือกที่จะเคาะร้านเหล้าของเขา Do you wish to establish a contract with Tanaka's liquor shop? คุณต้องการสร้างสัญญากับธนาคารลิเกอร์ช็อปหรือไม่ Yes. ใช่ Contract with Tanaka's liquor shop established successfully. ทำสัญญากับร้านเหล้าของทานนาการเรียบร้อยแล้ว The next tenant will be unlocked at level 80. We look forward to ผู้ seeing เช่า you คนต่อ again. ไปจะถูกปลดล็อกที่ระดับ 80 เราหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้ง Level 80. That sounds kind of far away. ระดับ 80 ฟังดูเป็นเรื่องไกลตัว Would it keep doubling, I wonder? มันจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆฉันสงสัยไหม With the fourth tenant shop at 160 and so on. กับร้านค้าผู้เช่ารายที่ที่ 160 เป็นต้น I guess I won't be unlocking any tenant shops in the near future considering my dislike for dungeons. ฉันเดาว่าฉันจะไม่ปลดเครื่องหมายฉลามผู้เช่าในอนาคตอันใกล้นี้เนื่องจากฉันไม่ชอบดันเจียน I prefer to live my life slowly and level up gradually. ฉันชอบที่จะใช้ชีวิตอย่างช้าๆและค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป I've established a contract with Tanaka's liquor store. ฉันทำสัญญากับร้านเหล้าของทานากะแล้ว Ah, there's that cheer again. มีกำลังใจอีกแล้ว Yes. Yes. Show us all the new liquor. ใช่ Yes. แสดงให้เรา Open เห็น it แสดง now. เหล้าใหม่ทั้งหมดให้เราดู ใช่ เปิดเลย I can tell that this was going to take a long time, so. ฉันสามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้จะต้องใช้ Excuse เว me, ลานานดังนั้ is น it alright if I serve the goddesses first? ขอโทษนักจะดีไหมถ้าฉันจะรับใช้เทพธิดาก่อน We can take our time to slowly look over the list of liquors later. เอาไว้ค่อยดูรายชื่อเหล้าทีหลังก็ได้ That sounds reasonable. God of War. ฟังดูมีเหตุผล เทพเจ้าแห่งสงคราม An excellent suggestion. I'd like to take my time too, God of Blacksmith. ข้อเสนอแนะที่ดีเยี่ยมฉันขอใช้เวลาด้วยเทพเจ้าแห่งช่างตีเหล็ก With that out of the way, I turn my attention to the goddesses. ฉันหันความสนใจไปที่เหล่าเทพธิดา